ยอดมัทดีครับหัวทินช่วยพี่สาววันนี้เอาผมเสร็จแล้วพอดีช่วยพี่สาวนี่ครับเอารถไถวันนี้มันจะเร็วครับจะเร็วกว่าสายคนแต่พอผมขุดเอาเมื่อวานมันไม่เยอะนี่ขุดเอาทีนี้สายคนหยอดสายรถไถเรื่องหยอดเพราะมันเยอะครับได้การฮ่า